สวัสดีครับมื้อนี้ทิศหน่อยว่ายิ่งปลาครับตัวน้อยเอามันดินอยู่คือรุดล่ะบ่ถือรุดมันดินอยู่มันบ่น้อยปานใดเด้ออันนี้โบได้ตั้งใจยิงตัวนี้เลยปล่อยมันตายวันบอกนะตัวนี้พูนโนผมมุ่นตัวเห็นอยู่ดอกไม้นะแห้งตัวนั้นโอ้ตัวเดียวได้2ตัวนกตัวเดียวได้2ตัวเก็บปลาหน่อยก็ปลาแห้ง ตัวใหญ่พูนเดี๋ยวจัดก็อย่างนี้ซ้ำนี่กำลังดีอันนี้บนมือเลยปลาหน่อยส่องทิศหน่อยมันยิงปลาครับมือวันหยุดของเพิ่นพอดีมาพอเจ้าของส่องทิศหน่อยเพิ่นมาจอบยิงปลาเนาะพี่น้องวันหยุดเพิ่นบ่มีโอเลยหากับเขาไปเบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่ครับตัวใหญ่ช็อตพุ่นได้หลายช็อตได้เลยนี่เหลือบยิงเลยตัวเหลือบมันขาวคนเดียวบานอยู่ข้างในตัวใหญ่พุ่นศอกงุ่มนั่นน่ะตัวใหญ่หลายตัวร้อยหัวเต็มที่ว่ะแม่นเหลือบยิงเลยเชื่อตัวไหนเนี่ยคือกันเลยตัวนี้ทองรับเลยเนี่ยมุมนี่นั่นน่ะเรียกเต็มพุ่นเป็นโบพุ่นเต็มอยู่พุ่นพุ่มใหม่นะเอาตัวนี้ก่อนก็ได้นี่ตัวใหญ่ก็มีมาเป็นฝูงเลยครับนี่แหเนาะอ้อมเป็นฝูงเลยวะไม่ต้องซ่อนกันเลยไม่ต้องซ่อนเอาตัวเดียวละเรือก็ลดเป็นฝูงเลยครับตัวเดียวอยู่กลางด้วย
อว่าล่ะ ถึงตัวน้องครับคือจังส่งนี่เป็นอย่าง มาเป็นฝูงเลยวะนี่จุ่มหนึ่งนี่จุ่มนี่เต็มอยู่นี่ มันปวดจิต เถือกอยู่น่ะ ไม่ต้องไปเสียใจ ปลามันมีตัวใหญ่มันซ้ำนี่แล้วนี่มันถือ เป็นอย่างนี้ตาประเทศละเป็นไรลูกดอกมันขึ้นไป ฟุ้งเลยยิงเลยเดี๋ยวยิงเลยหลายตัวพี่น้องเป็นฝูงเลยลอยถาปืนเลยเลือกอันใดที่ว่าใหญ่ที่สุดเลย ลอยถาลูกปืนเลยพี่หน่อยนี่ข้างหน้าเจ้านี่ลอยถาลูกปืนเต็มเลยนี่หุ่นเต็มเลยโอ้มานอยู่พี่น้อง ตัวมันยังไง โตซัมนี่ก็เอาครับเก็บไปเรื่อยๆของไปได้ซื้อเนาะกับเขาเบิดมือละมือนี้เอาไปตากแข็งไว้เนาะอีกก็ตำหุงแซ่บอุ้มเขากลางหนาเลยวะ เก็บไปหน่อย หน่อยก็เอาสะสมเป็นไงเคยบอก ไม่ถือจังเมื่อไรครับป่า เดี๋ยวช็อตปลายเลยตัดเอา มันตัดตอนดึงขึ้นเนี่ย 2 ตัวป่ะของเทนี่ตัวโซนี่แม่งสุดยอดเลยมันตามอยู่นี่หมันแล้วนี่ดีมันก็ซ้ำตัวที่ตกแล้วนี่ตกได้ก็รุ่นนี้แหละใส่ทะลุเลยแล้วนี่โบกนี่ตัวใหญ่ใหญ่กว่าหมูดอกนี่เป็นไงล่ะทะลุหัว
ของแท้ใส่นี่ของแท้ครับ ใส่กำลังงาม คนอาทิตย์แรกก็ได้ กำลังเผา มาจากมาอันนี้ช่องทิศหน่อยเพิ่นมายิงปลา